ผมมองรอยสักเหมือนตอนเด็กๆที่ผมเอาปากกามาเขียนตัวรอยสักคือคำพูดสำหรับผมนะฮะผมไม่มองในเชิงที่ว่าเราเอารอยสักมาไว้เพื่อต่อต้านสังคมหรือว่ากีดกันคนที่จะเข้ามารู้จักเราคนที่จะตัดสินเรานั่นคือเราก็ตัดสินเขาอะสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมได้กลับมายังตึกที่ผมเคยทำงานอยู่สมัยเป็นดีเจนะครับตึกแกรมมี่นั่นเองถ้ามาตึกแกรมมี่เราพูดถึงศิลปินที่พี่น้องทางบ้านเนี่ยขอกันมาเยอะมากขอกันมาทุกคลิปถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยแล้วผมก็จัดให้คุณแล้วนะครับกับบอยโลโมโซนิกถึงเวลาของบอยโลโมโซนิกแล้วนะครับความเป็นมาเป็นไปของรอยสักเขาจะเป็นอย่างไรนะฮะถ้าคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดก่อนเลยก็ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้ากดแล้วไปบอยโลโมโซนิกจัดไปครับต้องบอกงี้ก่อนเลยบอยโลโมโซนิกสวัสดีครับเป็นคนที่ผมเนี่ยเฝ้าตามหาตั้งแต่แรกๆที่เราทำรายการกันมาจนตอนนี้เนี่ย EP 30 กว่าแล้วเนี่ยคือต้องบอกงี้ก่อนนะฮะผมเองเนี่ยอยากสัมภาษณ์บอยมานานแล้วมากผมก็ติดต่อบอยครับแต่ด้วยความที่บอยเนี่ยติดทัวร์คอนเสิร์ตจริงๆก็เลยไม่สามารถจะมีอยู่ครั้งหนึ่งบอยบอกว่าเฮ้ยพี่ผมจะไปที่นี่พอดีไปสัมภาษณ์ผมไหมแต่วันนั้นเนี่ยผมติดงานพอดีเลยไม่สามารถจริงๆนะครับแล้วแฟนรายการของเราเนี่ยโอ้โหคือแม่งแบบทุก EP อ่ะแล้วแม่งเยอะมากจนมีคนเข้าไปแซวคนที่ขอแบบอยากให้เห็นสัมภาษณ์เราอ่ะวันนี้มันเป็นโอกาสอันดีมากก็เลยมาเราต้องรู้เรื่องราวรอยสักของบอยนะครับผมบอกได้เลยว่ามีไม่กี่รายการหรืออาจจะเป็นรายการแรกๆที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์ว้าวเขาบอกคุณเข้าถึงยากไม่ได้ครับผมไม่ได้เข้าถึงยากยุ่งช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตเยอะแล้วก็เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมผมก็ดูรอยสักคุณนะจนล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้คุณได้มีการโพสต์รูปสักข้างหลังคุณนะแล้วพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ผมคิดในใจแล้วก็ถามก็คือเฮ้ยช่างบัมป่ะที่เป็นคนทำใช่ครับแล้วก็คือเป็นงานของบัมจริงๆด้วยใช่ครับพี่บัมถูกไหมฮะอ่ะตอนนี้เรามาเริ่มต้นรอยสักของบอยรอยแรกเลยคือเป็นปลาคาร์ฟครับตรงหัวไหล่อันนี้ใช้เวลา7 ปีกว่าที่แม่จะรู้ผมก็ตกใจ7 ปีไม่ใช่เวลาสัก7 ปีแต่7 ปีแม่รู้แม่เล่าเหตุการณ์นี้มายังไงคือตอนนั้นเราทำวงครับแล้วก็ไฟฝันเนี่ยแรงกล้ามากแรกเริ่มเดิมทีก็คิดว่าก็ออกจากบ้านเลยครับออกจากบ้านครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าแบบว่าเจเนอเรชันของผู้ใหญ่ของเบบี้บูมเมอร์ที่เขาจะคาดหวังว่าลูกชายที่เรียนดีจบแบบเกียรตินิยมแบบว่าผมเรียนสถาปัตยกรรมภายในที่เรียกว่าบุรีจบมาเขาก็คาดหวังว่าจะต้องอะไรแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราชอบทำอย่างเดียวคือชอบดนตรีอะไรเงี้ยโอ้โหก็เลยออกมาแต่จริงๆเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำอย่างอื่นในชีวิตเลยนอกจากดนตรีก็เลยไปแทงเลยตั้มสักเลยทำไมการสักมันถึงตอบโจทย์ในลักษณะที่ว่ามันคือตัวของเราหรือว่าไงทำไมกับเหตุการณ์อย่างนั้นที่มันเกิดขึ้นผมรู้สึกว่าถ้าพูดให้มันแน่หมั่นไส้หน่อยก็ต้องมาแฝงไว้ด้วยปรัชญาค่อนข้างเยอะในการที่จะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งมาประทับอยู่บนร่างกายแล้วก็มันต้องอยู่กับเราไปตลอดเลยทำไมมันถึงเป็นปลาคาร์ฟอ่ะเป็นสัญลักษณ์ของเด็กผู้ชายสัญลักษณ์ของสุขภาพมันเป็นจุดเริ่มความฝันมันกระโดดข้ามไหลอยู่เป็นปลาที่มีชีวิตเป็นปลาที่มีหน้าที่เป็นปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำคือปลาที่ไม่ตายสังเกตดูว่าทุกรอยสักที่เป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตหรือว่าศาสนาจะสวนขึ้นหมดคือทุกอย่างคุณมีการศึกษามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแม่งอันเนี้ยคือเราตั้งใจให้ทวนกระแสน้ำครับเนิร์ดทำเนิร์ดเลยที่ผม serious ให้เจ๋งมากอ่ะให้ทวนกระแสน้ำปลาที่ก็มันก็เป็นแบบว่าปรัชญา101ประเภทที่บอกว่าหาอ่านได้ตามทั่วไปก็สิ่งมีชีวิตมันก็ต้องทวนกระแสน้ำรอยแรกมันเป็นรอยสักที่มีความหมายมากสำหรับคุณนะกับสเต็ปในเรื่องของการใช้ชีวิตเลยอ่ะจากงานเนี้ยพอหลังจากปลาคราฟตัวนี้แล้วเนี่ยคุณไปตรงไหนต่อตรงรอยนี้ฮะต้องออกตัวแล้วว่า grammar ตั้งใจให้ grammar ผิดนะครับคุณเขียนว่า the train man win มันแปลว่ามนุษย์รถไฟอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย the train man win จริงๆมันคือ the trained man win แปลว่าคนที่ฝึกฝนย่อมได้รับชัยชนะดีกว่า
ชอบคำนี้สังเกตดูคำว่าเทรนมันไม่มี ed เพราะว่ามันเป็น present simple ที่ยังต้องทำกันอยู่ในทุกวันของชีวิตคือการฝึกฝนทุกวันของชีวิตคือการต่อสู้กับความ underestimate การโดนประเมินค่าต่ำตัววินมี S แปลว่าชนะได้อยู่หลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคิดอยู่นะครับว่าวันหนึ่งอาจจะไปเติม ed แล้วก็ได้เพราะว่าแต่ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่เชื่อในการฝึกฝนเชื่อในมันเป็นประโยคที่ไม่มีวันจบเลยนะใช่แล้วมันจะโดน underestimate ว่ามันผิดแกรมม่ามาตลอดเพราะเขาบอกว่าฝรั่งจริงๆก็ไม่ได้ใช้ถูกภาษามันมีไม่สื่อความหมายขึ้นกับเราว่าเราต้องการที่จะใช้มันยังไงมันก็เห็นแล้วมันก็เตือนเราไปตลอดว่าวันเนี้ยถ้าชีวิตสบายเมื่อไหร่วันนั้นมึงลำบากบ่อยแปลว่าอะไรชีวิตแบบไอ้เหี้ยถ้าเข้าสู่คอมฟอร์ตโซนเมื่อไหร่แปลว่าเฮ้ยเราวินัยเราหย่อนละเราไม่มีงานแล้วหรือเปล่าเราอะไรวันไหนชีวิตสบายเราก็ลำบากสำหรับผมแม่มารู้ว่าสักก็ตอนคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกซึ่งไม่ว่ามั่งใช่มันเป็นธรรมะที่เรากะเอามางัดอยู่แล้วแหละว่าแบบไอ้เหี้ยคอนเนี้ยมันโซลเอาท์มันเกิดปาฏิหาริย์ใครจะคิดว่าแบบคอนเสิร์ตจะขายได้ตัดสินใจเลยโทรไปบอกแม่ก่อนหน้านั้นประมาณสักปี2 ปีแหละว่าแบบมีอะไรจะบอกโอ้ยตื่นเต้นยิ่งกว่าบอกรักผู้หญิงบอกว่าตกใจเต้นมากตุ๊กเดี๋ยวแม่แบบบอยไปสักมานะคุณตื่นเต้นที่จะบอกแม่เรื่องของการสักใช่เพราะว่ารู้ว่าสุดว่าทุกวันสักวันหนึ่งก็ต้องบอกอยู่แล้วในขณะที่มันลามแล้วตอนนั้นมันลามไปแล้วก็กลับบ้านบ้างแต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวแล้วตลกมากกว่านั้นคือแม่ไม่สนใจเว้ยทำไมแม่ไม่สงสัยว่าทำไมสงสัยคือแขนยาวกลับบ้านไปแล้วตลกมากแล้วพอคุณตัดสินใจบอกแม่ปุ๊บสิ่งที่แม่คุณพูดกับคุณคำแรกอย่างเรื่องรอยสักสิ่งที่เราคิดอ่ะเขาด่าเราแน่นอนเขาด่าแน่เราเตรียมตัวแล้วโอ้โหชาแน่นวดหูเราแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมามันจุกมากกว่านั้นคือไม่ถามคำแรกเลยแล้วไม่ด่าเลยเขาถามคำแรกเจ็บไหมแบบจุกอ่ะการเขาเป็นห่วงเรานะถามว่าเจ็บไหมถามว่าทำไมถึงสักอะไรเงี้ยก็บอกชอบเรื่อง motivation มันก็ส่วนหนึ่งของรอยสักแต่ว่าผมเชื่อเรื่องโง่เฮงจุ้ยเรียนเด็กเรียนถาปัตมาเรื่องศาสนาเรื่องอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ผมมีหลักในการใช้ชีวิตก็ลงแบบ believe on my own God แล้วนี่ก็คือพระเจ้าของศาสนาผมนับถือพญานาคคุณก็เลยมีพญานาคที่คอ2ข้างอ่ะตอนนี้กลับมาเรื่องรอยสักนิดนึงข้างนี้ลงสีอีกข้างไม่ลงอ่ะความหมายนอกจากเรื่องของความเชื่อแล้วมีอะไรต้องเหนือกว่านั้นไหมเอาแบบเป็นประโยคสั้นๆว่าทำไมถึงอ่ะนับถือพญานาคจริงๆพญานาครอยแรกคือรอยนี้ครับรอยเป็นลายไทยครับไม่ได้มีอันนี้ไม่ได้มีการดราฟลงก่อนด้วยโดยช่างที่เขาชื่อพี่แก้วครับฟรีแฮนด์เลยตอนนี้แกไปอยู่เยอรมันแล้วมั้งสักอยู่ซอยจิ๊บจำหลีถูกมากเท่าไหร่ชั่วโมงละ800โอ้แต่ก็ดีแล้วนะใช่แต่กับราคา800กับราคางานที่แบบว่าดาบเดียวเลยฮะอันนี้ขอเลยดาบเดียวผมอยากสักพญานาคก็เมื่อตรงนี้มาเสร็จอ่ะพญานาคคุณมีพญานาคเยอะนะเดี๋ยวให้ดูงานข้างหลังด้วยผมถามนิดนึงอย่างนี้อันนี้ใช่ไหมเมื่อกี้คำถามว่าคอคือก็รู้สึกแบบมีอะไรมาโดนใจก็เลยรู้สึกแบบอยากได้อะไรที่เป็นกราฟิกที่อยู่ที่คอเรานับถือเป็นพ่อเลยเพราะว่าตอนเด็กๆแบบผมเกิดที่อำเภอแม่เมาะนะครับที่จังหวัดลำปางครับใครที่เป็นชาวบ้านพื้นถิ่นจริงๆเป็นลูกหลานการไฟฟ้าอะไรเงี้ยจะรู้ว่าที่นั่นมีพญานาคดูแลอยู่แล้วผมก็เป็นแบบเด็กป่วยออดแอดอะไรเงี้ยแม่เขาก็เลยไปฝากให้เป็นแบบว่า Godfather เป็นลูกของพญานาคใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็แม่ก็แบบสอนเรื่องนี้มาตลอดว่าแบบถ้าไม่มีท่านเนี่ยเองแบบตายไปแล้วนะก็เคยมีปาฏิหาริย์อะไรหลายๆครั้งที่แบบว่าเหมือนแบบแม่เขาบอกว่าให้สอนได้แต่ห้ามด่าแล้วเขาเคยเผลอด่าผมครั้งหนึ่งอยู่ที่ผมก็ป่วยทั้งที่ผมปกติอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบนั้นอะมันเป็นเรื่องแบบ supernatural เป็นเรื่องแบบเหนือธรรมชาตินิดนึงซึ่งจริงๆผมว่าก็เชื่อแล้วมันจะมีอะไรมาบอกเราตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าฝั่งนี้อยากได้อันนี้ไม่มีสีใช่ไหมฮะเป็นกราฟิกตรงนี้ไม่ได้เว้นนะฮะมันเป็นฝีฮะมันเลยขาดเป็นนิดนึงก็รู้สึกว่าอันนี้ช่างต้นฮะโลนวูฟโอเคพี่ต้นก็จะเก่งเส้นตรงแล้วก็ศึกษาช่างก่อนว่าแบบช่างเก่งงานอะไรช่าง
คนเดียวกันไหมฮะสองข้างนี้ ไม่ครับ คนละคน อันนี้รุ่นน้องคิวฮะที่ทวินแทททู โอเค แกเก่งงาน geometric งานคอนเซ็ปต์ geometric กราฟิกอันนี้ก็มีของช่างต้น ครับ นี่ก็ช่างต้น แต่ทำซิกเดียวอีกซิกไม่ใช่ ไม่ใช่ครับสิ่งนี้เป็นของเพื่อนเลยฮะ นี่ก็แปลว่าแต่ว่าตอนแรกคุณคิดมาก่อนไหมว่าครึ่งหนึ่งคุณจะเป็น geometric อีกครึ่งหนึงจะเป็นรูปนี้คิดมาก่อนปะ จริงๆเป็นอันนี้ก่อนเป็นภาษาฮินดีก่อน ครับ อันนี้แล้วมาอันนี้ครับ โอเค อันนี้คือเหมือนร้อยที่3ถ้าจำไม่ผิด อันนี้แปลว่า เป็นไตรสิกขาครับศีลสมาธิปัญญา ถามว่าทำไมไม่สักเป็นภาษาออริจินอลที่ใช้ ภาษามคตหรือว่าอะไรก็โหกราฟิกสวย ตอนนั้นก็เลยไปสักอันนี้แถวๆนี้ ครับ ช่วงนี้ ครับ แล้วก็มาถึงนี่แล้วก็อันเนี้ยแค่อยากถม ร้อย ให้เขาเอ็มพอไว้ไปเลยจิ้มไปเลย แล้วตอนแรกมันมีอะไรอยู่อะคือ มันไม่มี อยาก ครับ ให้มันเต็มอยากให้มัน ใช่ พื้ ตอนแรก ที่ มาวงกลมก่อนตอนแรกคนก็สงสัยว่าวงกลมคืออะไร ตอนนั้นผมไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับเซนช่วงนั้นแบบศึกษาภาวะเอ็นไลท์ภาวะอะไรเงี้ยรูปสัญลักษณ์ที่มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ คุณนั่งคือเนิร์ดนะในเรื่องปรัชญาการใช้ชีวิต นี่แบบไม่ค่อยชอบพูดเพราะเรื่องนี้เลยมันวงกลมมันจบเป็นเชฟที่ยากสักเนี่ยมันมีอีกเรื่องนึงคือสรีระถ้ามันมาอยู่ร่างกายแล้วมันเบี้ยวหรือว่ามันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยมันก็วงกลมมันก็จบในตัวเองเป็นเชฟที่จบในตัวเองเลื่อนไหลมันถ้าสมมติว่าเป็นเซนมันก็จะไม่จบใช่ไหมเริ่มต้นในที่สุดอันไหนมาก่อน วัวมาก่อน geometric มาก่อนวัวข้างหลังมาก่อน ครับใช่กระทิง อ่า ปีเกิด แล้วเสร็จปุ๊บ geometric ก็ตามมาทีหลัง ใช่ โอเคเพราะมันเหมือนรูปนี้เหมือนรูปที่มันวางแผนมาแล้วอะความรู้สึกของผมอะ ใช่ครับแล้วอธิบายอีกทีเลยก็คือ geometric กับวัวมาพร้อมกัน โอเค คือช่างต้นคนเดียวกัน แต่ว่า โอเค ลายที่มันสีตรงเนี้ยมันมาถมที่หลัง โอ ให้ เค มันเต็ม โอเคเข้าใจละทำไมตรงมือ อันนี้ก็มีคนสงสัยเยอะ โดนตีตราว่าเป็น straight edge มาตลอดเวลาทั้งที่ในมือถือเบียร์อยู่ มันเริ่มมาจากตอนที่ไปเล่นเทศกาลดนตรีอันหนึ่งอ่ะแล้วมีคนเขาไปโพสต์ในพันทิปว่าผมประกาศตามวัยรุ่นนะวัยรุ่นไฟฝันอะไรเงี้ยบอกว่าไม่ว่าคุณจะแบบเป็นใครไปอย่างไหนไม่ว่าคุณจะแบบนามสกุลอะไรก็ตามมางานนี้ยังไงขับรถมานั่งรถมาทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยเท่ากันอะไรเงี้ยผมเชื่อในความเท่าเทียมแต่ผมไม่ได้บอกว่าความเท่าเทียมมันมีอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วนี่เรื่องละเอียดอ่อยแล้วนะ ผมเชื่อในความเท่าเทียมผมเลยพูดเป็นอย่างนั้นเขาไปเปาะไปเหมือนแบบสบประมาทผมในนั้นว่าแบบตอนนั้นวงก็ยังไม่ดังด้วยเราทำทุกอย่างเพื่อที่ให้โชว์มันผ่านไปเราลงไปข้างล่างเราลากเก้าอี้ไปพูดประกาศแบบมันเป็นเน้นสเปซนะมันหลังจากนั้นเขาบอกก็ติดใจก็เลยมาสักจริงๆมันคือเครื่องหมายเท่ากับ2อันเนี้ยมันยังไม่จบหรอกจริงๆผมมันมีไอเดียในหัวแบบอีกเยอะมากเกี่ยวกับตอนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ชอบการแสดงออกที่เขาเรียกว่าอะไร1 ต่อ 1อะเท่ากันแบบนั้นตอนแรกที่สักอันเนี้ยคือเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับผมชอบเครื่องหมายเท่ากับอยู่แล้วตั้งแต่เรียนคณิตศาสตร์ตอนเด็กๆผมรู้สึกว่าไอ้สัญลักษณ์นี้มัน make sense ว่ะมันแบบเราเชื่อในเรื่องความrespect เขาเชื่อในการเคารพเขาเชื่อในการไม่ตัดสินไอ้ respect นี้ก็มีเยอะมากบนตัวเหมือนกันก็เลยไปหานี่ก่อนปั๊บอันนี้สักไปร้านดังด้วยแต่ว่าเขาให้เด็กฝึกงานมาสักก่อน มันก็เลยแบบไม่เสร็จก็เลยให้พี่แก้วมาช่วยถมอะไรเงี้ยคือรักพี่แก้วมากครับแต่ว่าแกไม่อยู่แกไปเยอะมากแต่คือหน้าเขาจะเหมือนยักษ์อะไรเงี้ยก็เหมือนแบบอะไรอะตำนานอะไรคนที่สักผมอะจะมีลักษณะเหมือนในรามเกียรติ์หมดเลยอ๋อเหรอโดยบังเอิญอันนี้คือไม่หรือว่าคูณอันนี้คนสนใส่มากตอนแรกผมจะสักเป็นรูปขีดเดียวเพราะว่าตอนนั้นไปบวชครั้งแรกก็ได้แบบฌานสมาธิขั้นต้นมาตอนนั้นแบบรู้สึกหลงไหลได้ปลื้มปิติในภาวะคณิกะสมาธิหรือว่าอะไรเนี่ยขั้นต้นมาแบบติดนั่งสมาธิตลอดเวลาอะไรจนแบบทดลองจนมันพบว่าจริงๆแล้วชีวิตมันไม่มีอะไรชีวิตมันไม่มีอะไรเลยเพราะว่าทุกข์หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราไปตอบใบสมัครอะคุณแบบว่ามีอะไรไหมถ้าที่เราจะเว้นว่างเราไม่ตอบเราจะขีดอะไรครับจะขีดแดดใช่ไหมครับตอนแรกจะเอาแค่แดดเดียวครับแต่มันผมว่ามันลบ
มันเป็นสัญลักษณ์ลบ ก็เอาเลยเป็นกากบาทแทนมาจริงๆมันคือ2ขีดใช่ไหมฮะพอมันมาอยู่ข้างนึงฮะจะเป็นอย่างเงี้ยอ๋อ element เดิมจริงๆเท่ากับอาจจะคือความไม่มีอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ defense อันนี้ก็ attack ต้องออกตัวเลยว่าไม่ใช่ Stone Age แต่ว่าชอบนะครับชอบในแนวปฏิบัติหรือวิถีของเขาผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะมันตรงตามกับศีล5ของเราเลยนะที่บอกว่าเป็นเล่นดนตรีแบบว่า clean ซึ่งจริงๆก่อนเล่นอะไรเงี้ยวงอาจจะดูเหมือนแบบวงล็อกมากมันจะดูแบบเซ็กดรักร็อกแอนด์โรลมากจริงๆพวกผมแบบเชื่อในการเล่นดนตรีมากกว่าซึ่งการเล่นดนตรีมันต้องใช้แบบสมาธิสติพลังหรือว่าอะไรก็ตามมันต้องคลีนมากก่อนขึ้นก็ไม่ดื่มนะก็เดี๋ยวห้ามเป็นกฎเหล็กเลยฮะอ๋อเหรอเป็นกฎเหล็กของวงเลยฮะห้ามเมาห้ามทำให้ตัวเองอยู่ในสภาพทุพพลภาพก่อนขึ้นหรือขาดสติอะไรเงี้ยให้ถามตัวเองว่าณเวลานี้มาอยู่เพื่ออะไรเราอยู่เล่นดนตรีฮะถ้าปล่อยให้ใครมาทำสิ่งนี้ดีกว่าเราจะอยู่ทำไมฮะเราว่าเราซีเรียสเรื่องนี้มากันที่รอยต่อไปที่เราจะพูดถึงรอยไหนดีฮะนี่มังกรก็ได้ครับเมื่อกี้เกริ่นเวลาออกตัวก่อนอีกอย่างนึงคือรอยสักส่วนใหญ่ผมว่าไม่เสร็จเลือกที่จะไม่เสร็จไม่รู้ว่าเลือกที่จะไม่เสร็จหรือเปล่าแต่มันไม่เสร็จไม่ใช่นิสัยด้วยไม่เกี่ยวกับไม่ได้โฟกัสด้วยมันอยู่ที่ผมว่าจังหวะมันไม่ได้แต่ผมชอบความแบบสเก็ตอะสรุปก็คือคุณก็เลือกว่าก็ไม่เป็นไรไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรไม่เสร็จไม่เป็นไรก็คือทำรอยนี้เสร็จปุ๊บอยากทำรอยนี้ก็มาทำรอยนี้ไม่จำเป็นมันเหมือนภาพดาวินชีอะพี่คือภาพดาวินชีส่วนใหญ่ไม่เสร็จใช่ไหมถ้าใครเรียน History of Art มาวันนั้นผมไปอยู่อังกฤษอยู่พักหนึ่งก็เดินเข้าออกมิวเซียมเยอะมากแล้วก็ได้มีโอกาสดูเนี่ย Virgin on the Rock อะที่มันไม่เสร็จเว้ยแต่แบบไปยืนแบบเนี้ยแล้วแบบเชื่อสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดชีวิตมันจริงว่ะสวยว่ะของไม่เสร็จบางทีมันก็สวยอะไรเงี้ยก็มังกรนี้ก็คือก็อย่างที่บอกครับวางขึ้นมันมีภารกิจมังกรก็จริงๆแล้วมังกรก็คือของจีนแต่จริงๆแล้วก็คือเขาก็คือวงวานเดี่ยวพญานาคครับสีน้ำเงินคือสีเย็นเป็นคนถูกฉลกกับสีเย็นอะไรเงี้ยจะมีดอกโบตันที่ยังทำไม่เสร็จแล้วแต่ว่าอะไรเงี้ยก็เป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพความรักจริงความรักก็เกี่ยวเยอะผมตรงเนี้ยครับดอกกุหลาบคือความรักสามเหลี่ยมหัวตั้งคือสัญลักษณ์ของผู้ชายใครอ่านเดวินชีโค้ดฮะหัวคว่ำคือผู้หญิงอันนี้มันคือไอ้ไวใจนะอันนี้ก็คือผู้ชายตรงอกคนอันนี้ก็ปีเกิดนะฮะครับเป็นวัวใช่ไหมฮะแล้วก็มีคำว่า respect อยู่ใช่เล็กๆซ้อนอันนี้จริงๆมันคือ always amateur and enduring ซึ่งภาษาไทยแปลว่าเสมอตัวเองให้เตือนว่าเป็นมือสมัครเล่นแล้วก็ให้ขยันเสมอแล้วก็มาด้านนี้กุหลาบสีน้ำเงินเป็นสีเดียวที่ไม่มีอยู่จริงในโลกถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในหนังบางเรื่องที่บอกว่าก็ทำกุหลาบได้ทุกสีบนโลกยกเว้นสีน้ำเงินแล้วทำไมเราถึงคิดว่างั้นเราเอามาลงในตัวเราอันนี้ตอนแรกคาดไว้เหมือนแบบสายคาดเนี่ยจริงๆแอบชอบคือคนชอบ Axl Rose มากAxl Rose ในกุหลาบสีน้ำเงินบนตัวเรารู้สึกว่าพอมันมาอยู่กับเราแล้วแบบความหมายจริงๆมันคืออะไรวะกุหลาบมันคืออะไรมันอาจจะสื่อถึงอันนี้หรือเปล่าที่บอกว่าความเท่าเทียมกันมันอาจจะไม่มีอยู่ในโลกอันนี้วิตีความมันเองผมมีคำตอบในใจของผมมันเซนซิทีฟมันพูดยากอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เรามากันโปรเจกต์ข้างหลังที่ช่างบัมเป็นคนจัดให้ผมขออนุญาตถลกดูแล้วกันคุณได้อธิบายมาพญานาคเช่นเดียวกันเนาะแล้วคุณก็มีเหมือนเป็นสังเกตดูลายนี้จะเป็นลายเดียวที่พญานาคครบทั้งตัวเป็นงานที่เสร็จชิ้นใหญ่มันคือ character identify อะไรครับผมเกิดปีฉลูใช่ไหมฮะแล้วก็นับถือพญานาคสังเกตตรงปากพญานาคจะเป็นเหมือนรูปพ่นไฟอะไรก็เหมือนแบบการเปล่งเสียงร้องเพลงหรือว่าอะไรมันจะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบพ่นไฟแล้ววัวจะมีที่บัมเขาจะเสริมตรงเขาวัวครับให้เป็นสีเขาครับเพื่อให้มันหลับตอนแรกเราไม่ได้คิดเรื่องสรีระมากแต่พอมันมาประทับแล้วเนี่ยมันส่งนะสรีระมันส่งได้ครับก็มีคนมาทักครับว่าทำไมไม่สักพญานาคเต็มตัวสักทีเหมือนมีอะไรมันโดนเข้าฝันด้วยอะไรคือปกติก็จะมีแต่คอมีแต่หัวท่านแต่ตอนนี้เต็มตัวละถึงเวลาที่พร้อมแล้วมันก็ต้องใช้ทั้งกำลังและกำลังทรัพย์ในการที่จะทำให้มันสำเร็จอะไรเงี้ย
รายนี้พูดได้ไหมว่าเสียมาเท่าไหร่ กับแสนนะครับ ซึ่งถือว่างานของทางช่างบัมเองเนี่ยแสนนึงนี่พูดถึงว่าคุณโอ้โหราคาดีมากเลยนะแต่ละ กับสิ่งที่ได้มา ก็กำไว้มากกว่านั้นกำไว้ค่อนข้างเยอะ คือคุณคิดว่ามีบัดเจ็ตไว้แล้วล่ะ พี่ปั๊มแกไม่พูดเรื่องเงินอยู่แล้ว แกไม่ค่อยพูดเรื่องเงิน คือวิธีการ กสิน เวลาคุณไปสักกับคุณบัมเนี่ย ครับ คือผมอยากรู้ว่าคือไปครั้งเขาจะบอกคุณเลยไหมว่ารอยเนี้ยน่าจะเสียอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่หรือว่าเขาไปคุณก็เขาก็คิดเป็นครั้งจนกว่างานจะเสร็จ ผมละไว้เลยครับ คือคุณก็ไม่ถามเขาด้วย ผมไม่ถามครับ แต่คิดว่ากะเอาไว้เพราะเรารู้เรทว่าชั่วโมงเท่านี้ มันน่าจะประมาณนี้มันน่าจะประมาณนี้ แล้วคุณจ่ายครั้งไปจนกระทั่งงานเสร็จ แกบอกว่าตอนลงเข็มครั้งแรกก็เหมือนแบบผมว่าเป็นคนเชื่อเรื่องกาลเทศะเรื่องจังหวะเวลาค่อนข้างมาก มันก็คงมีอะไรที่มันทำให้วันนั้นนะช่างบัมทำเสร็จได้ด้วยเวลานั้นด้วยณตรงนั้น หรือแม้แต่รอยนี้ที่จะมาปรากฏมันมันก็มานะเวลาที่เราพร้อมมานะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมละไปเลยครับผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แฟชั่นระดับแรกอาจจะไปคิดไม่เหมือนคนอื่นนะฮะบางทีรอยสักเป็นแฟชั่นสำหรับบางคนบางทีผมเชื่อเรื่องโง่เฮงอะพอมาอยู่แล้วถึงจังหวะเวลาก็คงมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามหรอกว่ามันจะเท่าไหร่จะไหวไหมหรือว่าอะไรเงี้ยคือแปลว่าณตอนนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไหวแล้วรู้สึกว่าถึงเวลาก็จะได้ไปด้วยเพราะว่าพี่บัมแกไม่ได้ใคร walk in ก็ได้วันนั้นจองข้ามปีอะพี่คุณสนใจงานของช่างบัมคุณโทรไปหาเขาเลยหาคนรู้จักก่อนครับหาคนรู้จักที่รู้จักพี่บัมที่เคยสักกับพี่บัมเขาก็แนะนำไปผมก็เทคไปจริงๆก็พี่บัมก็ไม่ได้รู้จักผมก็คุยก็ทำตามระเบียบระบบระเบียบเขาก็คือณตอนนี้เขาเปิดจองพอดีใช่คุยกันอยู่นานไหมฮะกว่าได้รายนี้ออกมาปีนะครับก็ keep in touch ตลอดคือคุยกันปีนึงกว่าคุณจะได้ลายเริ่มสักลงเข็มครั้งแรกนี่คือปีนึงหลังจากนั้นนะฮะใช่ปีนึงพอคุณลงเข็มปุ๊บแล้วโปรเซสต่อจากนั้นนะเจอกันกี่เดือนครั้งละกี่ชั่วโมงโอ้เสร็จแล้วมาเหมือนประมาณสัปดาห์หรือว่า2 สัปดาห์อะไรเงี้ยระยะเวลาทั้งหมดเดือน2 เดือนใช่ไหมประมาณ2 เดือนเนาะคือกะว่าช่วงนั้นแบบคงงดเว้นการออกกำลังกายต้องช่วงใหญ่ๆอะไรเงี้ยเพราะช่วงนั้นก่อนหน้านั้นคือเจ็บหลังแล้วก็กลับมาว่ายน้ำแล้วก็ว่ายน้ำทุกวันแล้วมันเป็นสระแล้วมันมากลับมาว่ายน้ำไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบแต่แบบอย่างรอยแรกเนี้ยผมเชื่อนะครับทุกคนที่สักโอ้โหซีเรียสมากดูแลรอยหลังๆนี่เซอร์ละไม่ได้คือไม่ได้ถึงกระทั่งแบบปล่อยปละละเลยแต่ก็ดูแลอะไรเงี้ยสุดท้ายเนี้ยผมมั่นใจแหละแฟนๆนะฮะของบอยเองของทางวงเองคนที่อยากจะรู้เรื่องรอยสักของบอยเนี่ยก็ได้รู้แล้วตัวผมเองผมก็เซอร์ไพรส์มากนะกับเรื่องราวที่คุณเล่าออกมาในเรื่องของรอยสักคือคนที่ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวยงรู้ประวัติของบอยก็คงเซอร์ไพรส์เช่นเดียวกับผมแหละกับน่าจะเป็นที่แรกที่ความคิดของคุณเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันโอ้โหแม่งสุดยอดนะผมว่าไม่น่าฟังอ่ะผมชอบในความถ้าสมมติมันเป็น pop culture คือมุมมองผมที่มีต่อรอยสักอ่ะผมไม่รู้สึกว่ารอยสักเป็นการ anti social ผมไม่เคยรู้สึกว่ารอยสักเป็นการทำตัวเป็นขบถเลยคุณจะเป็นขบถได้ไงในเมื่อโลกปัจจุบันมันมีแต่ขบถเต็มไปหมดอ่ะมันมีคนอยากแตกต่างเต็มไปหมดเลยตอนนี้ผมทำให้มัน make sense ไม่ได้กับการที่บอกว่าผมมองรอยสักเหมือนตอนเด็กๆที่ผมเอาปากกามาเขียนตัวรอยสักคือคำพูดสำหรับผมนะฮะผมไม่มองในเชิงที่ว่าเราเอารอยสักมาไว้เพื่อต่อต้านสังคมหรือว่ากีดกันคนที่จะเข้ามารู้จักเราคนที่จะตัดสินเรานั่นคือเราก็ตัดสินเขาอะอย่าใช้ผมไม่เคยใช้รอยสักในเครื่องมือในทางนั้นรอยสักในสมัยก่อนกรีกโรมันเป็นของชั้นสูงหรือเปล่าอันนี้ก็เคยอ่านมาเหมือนกันมันก็เป็นของชั้นสูงถูกเอามาตีตรานักโทษเป็นของดีของภาคเหนือเนี่ยผมอยากรอยขาไม่แน่นะอาจจะเว้นไว้แบบสักแบบคนเหนือเท่มากเลยอะขากล้องป่ะใช่อยากได้มากเลยอะรู้สึกตัวเองเป็นสมบัติของภาคเหนือเอาไงดีกว่าคืออาจจะไม่ใช่คนที่มีพ่อแม่อยู่ที่นู่นแต่ก็รู้สึกผูกพันมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่าง
สำหรับคนที่มีความฝันเหมือนคุณเนี่ยคุณจะบอกเขายังไงดีครับ ถ้าจะบอกคนอื่นคืออยากให้เรียนจบก่อน อันนี้คือข้อแรกที่ผมเห็นอย่างพี่บัมกับผมเนี่ย ครับ เห็นตรงกันนะครับ เขาก็ไม่สักคนต่ำกว่า25ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องรู้ แล้วผมก็จะไม่ตอบคำถามรอยสักในไลฟ์หรือว่าตามรายการหรือว่ามีเด็กมาถาม หรือว่าอะไรอ่ะมันค่อนข้างเป็นเรื่องส่วนตัว มันค่อนข้างเป็นอีกมิติหนึ่งที่ค่อนข้างเซนซิทีฟไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี และไม่ใช่ตัวอย่างที่ไม่ดี มันค่อนข้างมีความแบบเป็นมวลความคิดอยู่ที่คนจะตัดสินเนี่ยมีความย้อนแย้งเนี่ยมันน่าสนใจแล้วว่าสิ่งที่จะแนะนำน้องๆเสมอก็คืออย่าเอาเหงื่อพ่อแม่มาสักอย่าเอาความลำบากของพ่อแม่มาสักรอยสักมันเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงการดูแลตัวเองได้ วันหนึ่งเราคงต้องมีลูกเป็นผู้ปกครองที่ไปนั่งรวมกับผู้ปกครองคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะมันก็จะมี consequence ของมันตามมาของมันอยู่เรื่อยๆต้องคิดแล้วก็สำหรับผมมันเป็นเรื่องที่นั่นแหละจริงจังก็นั่นแหละผมรักในงานศิลปะด้วยพื้นฐานที่เรียนมาหรือว่าอะไรมันทำให้มนุษย์สูงส่งขึ้นอ่ะแล้วก็อย่าไปใช้มันในแง่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นมันอยู่ในนี้มากกว่ามันอยู่ในการที่เราจะส่งต่ออะไรให้คนอื่นมากครับถึงวันหนึ่งที่เราผ่านจุดที่เราพิสูจน์ตัวเองมาทั้งหมดแล้วณเวลานั้นผมรู้สึกว่าผมจะส่งต่ออะไรให้คนอื่นได้บ้างก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันไม่สนุกอ่ะรู้สึกว่ามันต้องอยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนเพลงอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยถ้าแฟนเพลงผมก็ดูด่าได้แล้วเขาก็ดูด่าผมได้การได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจผมขอไม่ปิดเทปนี้เลยนะ ง่ายๆเลยนี่ฮะตัดยังไงวันนี้โลโมโซนิกสุดยอดขอบคุณมากเยี่ยมยินดีขอบคุณมากครับโอ้โห